อะไรคะโทรศัพท์ที่ไม่รู้เป็นไรพูดกันไม่รู้เรื่องแบบลูกค้าไม่รู้อ๋อมาเอาที่นี่นะคะชาลีเอาปลาช่อนไหวไหมช่อนไหมต้องรอนะมันจะได้ประมาณกี่ตัวเอาอย่างไหนเอาอย่าง26กับ8เป็นแล้วเท่าไหร่ฮะโล2ยังไม่ถูกเดี๋ยวก่อนออกနေကပြရအောင်မယ်အေးဘိုးလည်းပြရသေးရဗာလဲပြောရမှာWiesz co, że później... Dobra. Bên con đây là như lớn mà không? Bên con đây là như lớn như này. Vứt.ลายเนื้อจะตกแล้ววันนี้ไม่ตกเลย
ลองซิ ของแทนโอ้ยเดินเก่งแล้วขี้เกียจตามแล้วมองอะไรเป็นไรทุกคนนั่นน่ะ เรียบร้อยนี่ตึงดึงเข้าไปแล้ว จ้าขอบคุณค่ะ 2 อันเหรอถามมายี่นี่คนละอันใช่ไหม
เลย